สวัสดีครับพี่น้องเส้นรัฐบาลครับมาถึงพาพี่น้องชมบรรยากาศการเดินทางจากเมืองนครราชสีมานะครับเพื่อที่ไปหาซื้อกะหรี่พับตรงอำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับไปซื้อกะหรี่พับให้ลูกสาวอยากกินกะหรี่ปั๊บให้พับนะครับกะหรี่กะหรี่พับกะหรี่ปั๊บเอากะหรี่ปั๊บครับคนที่เข้าใจกันนะครับบริเวณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับอันนี้คือบรรยากาศการเดินทางบนถนนมิตรภาพหมายเลข2นะครับจากนครราชสีมาเพื่อที่ไปเพิ่งหมวกเหล็กกับพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยครับพี่น้องเด้อฟังเพลงมวลๆไปนั่งกับอาทิบริบรรยายยาวๆแล้วครับเนี่ยพี่น้องเบิ้งบรรยากาศการเดินทางบนทางหลวงถนนมิตรภาพหมายเลข2นะครับเสร็จจากหมวกเหล็กแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพต่อกันเห็นเป็นพี่น้องชมบรรยากาศการเดินทางเข้ากรุงเทพอีกทีนึงนะครับฝากพี่น้องติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อมีอย่างเสนอเนี่ยก็แนะนำก็สามารถแนะนำติติงได้นะครับเพื่อให้เป็นบทเรียนและพัฒนาคลิปขึ้นไปครับ
ร้านประจำคุณพ่อ มาที่ไหนก็มาเจ้าเก่าจะจำเราได้ไหมเนี่ย บอกว่าหนูกินเจ้านี้ไม่ได้กินได้ เจ้า นะ เจ้าเก่าเจ้าเดียวนะครับ ไม่กินได้ไก่ นี่ ไม่ได้หัว ก็มีพับร้านมาริสาอำเภอมวกเหล็กสระบุรี มีขายมะนาวด้วยกาแฟเย็นครับ กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาวนะที่ร้านอาราดากาแฟสดมวกเหล็กนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับนี่ได้เรียบร้อยแล้วครับ2 แก้วแก้วละ35 บาทเป็นเงิน70 บาทน่ากินราคาถูกครับวันนี้ได้ของฝากให้ลูกสาวเรียบร้อยครับนะครับได้กะหรี่ปั๊บได้น้ำยังไงน้ำอะไร น้ำองุ่นค่ะ น้ำองุ่น มันไม่มีไว้มันไม่ได้มาบาทจะเจอแล้วกินเอา ไปเลยขออนุญาตเดินทางไปหาลูกก่อนนะครับนะ